มื้อนี้มื้อที่2ครับงานเริ่มเมื่อวานนี้วันที่1เนาะกติกาของเรานะคะถ้าหมุนลงที่สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยคือไม่ได้นะคะแต่ถ้าลงเย็นๆนะคะเย็นๆเนี่ยสีนี้นะคะก็สามารถรับได้เป็นถ้วยอิชิตันสีเหลืองสามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะเอาตัวนี้4 ขวดที่เขาจะหมุน2 รอบได้เลยโอ้เช็ดเลยเนาะเช็ดเลยนะครับตอนนี้อยู่ขี่รถเลาะมาแถวริมโขงนะครับเนาะจากสะพานตอนนี้มาอยู่แถวๆไอ้หน้าโรงเรียนสันตะครับเซนต์โยเซฟนครพนมเนาะพอดีมาปุ๊บเราเห็นไอ้เรือไฟครับเพื่อนกำลังเฮ็ดแล้วเนี่ยอันนี้มาเป็นอำเภอโพธิ์สวรรค์นะครับมาจอดอยู่ซุ้มอำเภอโพธิ์สวรรค์ครับมาเบิ่งแบบเพื่อนนี่อันนี้โตจริงนะครับตัวนี้แบบนี่แหละทุกๆอำเภอนะครับสีเฮ็ดเรือไฟแข่งกันทุกๆปีนะครับในช่วงออกพรรษาอยู่นครพนมเนาะอันนี้พอดีผ่านมาอำเภอนี้ครับก็เลยแวะลงมาเบิ้งนะแต่ละอำเภอก็น่าสิบ่แพ้กันครับแต่ได้ยินว่าพุทธสวรรค์นี่ก็บ่ธรรมดาครับแต่ละปีโอ้ยมาถึงเด้อผู้ใหญ่บ้านน้องชายไปดิมาสิครับเพื่อเอายางเลาะผู้ใหญ่บ้านไปดิไปตอนเริ่มวันนี้แหละเลาะออกพรรษาครับหลายยางเอายางครับเป็นไงไปเลยโอ้ยังไงเลยวะแมนไหวอยู่บ่ได้มื้อนี้มื้อที่2ครับงานเริ่มเมื่อวานนี้วันที่1เนาะของก็เลยยังไม่ค่อยหลายหล่อรถข้างหลังข้ามเลยไหมไปเข้าไปเลยของกินอยู่โซนเก้าไม่ย่างพี่ต้องมีมูคุยแต่ไม่ย่างพี่ต้องมีมูคุยเสียวมนโอ้ของกินเลยกะค่อนข้างที่โอเคอยู่ฝนตกกับโบเปียกมากเลยเนาะฝนตกก็มีไอ้ผ้าหลังคาให้แนะนำว่าต้องเอาคันห่มร่มมาเข้ามาร้อนครับร้อนมาลบฝนอยู่ข้างในนี่ก็ได้กะกว้างอยู่เลยเนาะตะกี้แคบๆเนี่ยอันนี้เส้นทางข้างโรงเรียนโรงเรียนสุนทรที่เข้าไปที่ไปสารกลางฝั่งครับมันมี2 ฝั่งอันนี้ฝั่งทางใต้ในยางซาลงเนาะเสื้อผ้ากันถือว่าเขาเอิ้นว่าอย่างว่าตั้งแต่โควิดนะมาปีนี้แหละกลับมาคือคืนแน่เลย3 คู่ 50 บาท7 คู่ 100 ค่ะลดพิเศษถุงเท้าเน็ตเอจากโรงงาน3 คู่ไม่ใช่ลุงเลยพี่คืออยู่พี่ถือวะบอคืออยู่เฮ้ยเสื้อแมนยูอ่ะมีหรือว่าไซส์มีไซส์ผมอยู่ป่ะครับมี3XLพี่3XLน่าจะใช่กว่าไรครับมีแค่3Xพี่ครับผมมีผ้าคลุมครับเอาไปใส่เสียมือเลงนะอ๋อจะเอาอย่างแมนยูอ่ะแมนยูครับผมมีเนาะดีครับถ้ามีผ้ามันคอแมนยูนี่เรียบร้อยเลย
ของซื้อของขายกันน่าจะมาหลายช่วงนี้แหละแถวนี้แหละทางเทิงก็น่าจะเป็นของกินและของโอท็อปทางเหนือนะ เทียบเลย ก็หวังว่าคนที่คืนกลับมาคือก่อนโควิด ย่างสุรุพี่ หรือไงเอาชื่อเลยไหวอยู่บ่ ไว้ ย่างอ้อมเลยเด้ ฮะ ย่างอ้อมไปข้างหน้าแล้วก็เข้าสารกลางแล้วก็ออกมาทางนี้ โอ้แบบคุณเลย แม่น ได้วันนี้ก็บ่มีอย่างไรครับพาย่างเลาะเบิ่งว่าอันไม่อย่างอยู่จุดไหนนะครับเนาะแต่หลักๆก็ส่วนมากก็ซีอยู่เก้าแหละครับไอ้โซนอาหารก็เป็นอยู่แถวเดิมๆครับแล้วก็โซนของใช้ของกินของเวทเนสกันอันนี้ก็ตอนนี้ย่างมาอยู่กลางสารกลางแล้วครับกลางสารกลางก็จะเป็นอันนี้ตอนนี้เป็นซุ้มอย่างซุ้มอิชิตันสมัยตะกี้จะเป็นกาชาร์ดครับสิมาจัดย่วงนี้ อยากจะเสี่ยงดวงนะคะก็สามารถซื้อครบ 50 บาทรับกระเป๋าไปเลยค่ะแม่ ถ้าไม่อยากเสี่ยงดวงซื้อครบ 50 บาทค่ะ ได้กระเป๋าไปเลยนะคะสำหรับชอบเสี่ยงดวงก็ซื้อครบ 40 บาทก็สามารถหมุนได้เหมือนกันนะคะรับอีกสักชุดหนึงไหมคะคุณแม่แวะเข้ามาสอบถามได้นะซื้อ 40 บาทได้ด้วยสนุกนะคุณแม่รุ่นรับของรางวัลเนี่ยที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณแม่หมุนได้คุณแม่พบของรางวัลได้เลยนะ 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ3 ขวด40 บาทนะคะแน่นอนว่าเข้ามาที่บูธร้านของเรานะคะ ได้ของแถมติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนนอกจากนี้นะคะ สินค้าของเรานะคะเต็มไปด้วยคุณภาพอัดแน่น ราคาสุดพิเศษสุดปังขนาดนี้คุณพี่พลาดไม่ได้แล้วคุณพี่เข้ามาเลย ครับยังไง ตัวนี้นะอีกชุดหนึ่งค่ะแม่ไม่ยอมแม่บอกว่าอีกชุดหนึ่งโอ้สุดยอดมากนี่ใจถึงมากค่ะนี่เขาบอกว่านักสู้ตัวจริงแล้วค่ะ อยากหมุนนั้นต้องทำยังไงครับ อยากหมุนนั้นง่ายมากคุณพี่ซื้อสินค้าครบ 40 บาทคุณพี่จะได้หมุนวงล้อลุ้นรับของรางวัลที่ตั้งบนโต๊ะนี้ได้เลย ตัวนี้ขวดละ 20 คุณพี่รอบนึงเลยนะคะหมุนเลยนะคะรอบนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะใช่ค่ะ เอา4 ขวดเลยจำเลย2เดือน4 ขวดได้2 ครั้งมา ไม่ได้นะคะเอาตัวนี้4 ขวดที่เขาจะหมุน2 รอบได้เลยโอ้ไม่ได้นะคะ80 บาทค่ะไม่ได้ของรางวัลไม่เป็นไรค่ะซื้อแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วเพราะว่าเรา
เป็นสินค้าที่จัดโปรโมชั่นค่ะยังไงก็คุ้มแน่นอน ถึงไม่ได้ของขวัญไม่ได้ของรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะคะกติกาของเรานะคะ ถ้าหมุนลงที่สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยคือไม่ได้นะคะ แต่ถ้าลงเย็นๆนะคะ เย็นๆเนี่ยสีนี้นะคะ ก็สามารถรับได้เป็นถ้วยอิชิตันสีเหลืองสามารถเข้าไมโครเวฟได้ หรือว่าเลือกเป็นกระป๋องผ้าก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าหมุนไปจบที่ดับเบิลคูณ2นะคะ สามารถเลือกได้ของพรีเมียมเป็นร่มหรือว่าถ้วยรองเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะหมุนได้เลยนะคะขอให้ได้โอ้ไม่ใช่นะคะเราชอบรูดใช่ไหมคะรูดมานะคะเอาเลยค่ะของนี้คือขอให้ได้ของขวัญกลับบ้านนะคะโอ้ยยังไม่ได้นะคะซื้อ4 ขวดใช่ไหมคะไม่คุณพี่ท่านนี้ซื้อ80 บาทได้หมุน20อันนี้หมุนไปแล้วรอบนึงใช่ไหมคะใช่ค่ะอีกรอบนึงค่ะแรกๆเลยค่ะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะคุณพี่ไปขอให้ได้ขอให้โดนเฮ้ยอีกนิดโอ้ยไม่ต้องน้อยเจ๋งนะคะคุณพี่ขอบพระคุณค่ะขอบคุณที่ร่วมเล่นเกมกิจกรรมสนุกสนุกกับเรานะคะมาต่อเพื่อนคุณแม่คุณแม่นะคะคุณแม่คะวันนี้แม่อยากได้อะไรคะเล็งเลยค่ะคุณแม่ พอดีหิวน้ำพอดี แม่บอกว่าจะเริ่ม แม่บอกว่าจะได้ลูกอันนี้แม่ ในการอยู่ได้กินน้ำพร้อมอันนี้ก็สักคนละซาวอยู่แล้วนะมันซาว5บ่อยซื้อมาซาว5บ่ได้ซื้อตั้งเยอะ ก็เพลงพี่หายชาวบ้าน แมนยูซีเป็นซาว5จำได้เรียรถบัมแมนบอกบัมน้อย โอ้ยลงเลย น้อยในการอยู่เดี๋ยวเขาออกมาก่อนเดี๋ยวสีแป๊บย่างเข้าไปเบิ้งของเล่นกันเนอะจะออกมาแล้วไปผมรถเขาพวกโซนรถบัมอยู่วังเก้ารถบัมกันแล้วเราต้องย่างเข้าไปหน่อยเนาะแวะต้นมานี่แหละของเล่นหลายอยู่ด้วยฮะในการยุ่ไปนี่ เล่นหลาย ม้วนอยู่ไปนี่ฮะเดี๋ยวเบิ้งอ่ะเด็กน้อยเขาแบบนะครับว่าวัยเขานะเขากำลังแย่นะ2 ปีที่ผ่านไปเขาไม่ได้เจอเลยนะแบบนี้ นี่ของนี่คนหลายเลยเมื่อกี้เป็นร้านของใหม่ การเคยได้รถบัมอยู่อ่ะมือหน้ายังพามามือนี้พามาย่างล้อซึ่งอยู่กันแวะกินข้าวกันแล้วจักรยานทางหลังได้พี่ เพราะว่าเขาจะหมุนแบบนิดเดียวเพราะว่ามันอีก2 ล็อกนี่มันก็ฮอตแล้วเป็นหมดเลยครับเพราะว่าเทสให้เขาแล้วเขาต้องเรียก เขาล็อกไว้บ่วง เขาค่อยเลย ปล่อยเลยมันบอกดวงโมมี แมนโดนบูมีจบทัศนีก็สิมากักไว้บ่อยแหละ อายุมันฟรีเนาะทางที่บริย่างไป อันนี้ก็จะเป็นโซนในของโอท็อปเลยอะกับเข้าทางหน้า อันนี้มันน่าจะเป็นของตำรวจแบบของภาคประจำ ของโอท็อปของประจำตำบลนะ ของประจำ เป็นซุ้มเขาขายอันนี้ทางนี้บริย่างไปออกไปทางนี้ก็ออกไปริมโค้งนี่ไปทางนี้ไปทางถนนดีกว่ากะหลายรถทางคือหลายเลยล่ะแบบมันก็มีบ่ค่อยมีล็อกว่างนะพี่ นี่พี่เป็นร้านนี้ร้านเดียวนี่ บ่แม่นอีกแบบนึงเป็นสายใหม่ที่เป็นแบบลอยฟ้านะ อ๋อ สายใหม่ฟูนะ โฟมบ่แม่นบ่แม่นไอ้โรตีสายไหมอันนี้แท็กทูหรือว่าเป็นแบบเป็นเนาะ สักลายพี่ ซักเลยมัน พูดเขา มีไม่ได้เก่งเลยนะ จริงๆสร้างหรือวะ มันใช่นอนใช่ไหม เอาไปเต็นท์คือเขาวะ ใช่ง่ายเลยนะ ก็เห็นอยู่ว่าเขาไปเต็นท์นะน่าจะมีอยู่นะ ไม่ได้เจาะทาง เอาเปล่า
ท้อยู่มั้นี่เพราะว่ามือจบงานมีเฮี้ยนคนหลายๆท่านมันมีคนหล่อยอยู่แหละพนักงานแถวตรงข้ามครับไอ้สวนชมพงก็จะเป็นพวกที่เพิ่นขายไอ้เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ หน้าสวนชมพงเลยก็เป็นพวกต้นไม้ต้นตอกจนสุดเลยครับสุดไปฮอต4 แยกเลยครับพวกอันไม้นี่ก็น่าสิคล้ายๆกันรถหลังรถไอ้เลยสิได้อยู่ไปลงแรง ยังมาลงสี ถ้าพวกเขาลงซื้อพวกเขาลงแรงให้เลย ถ้าเอามาตั้งไปนี่มันอันตรายเนาะ มาขายไปนี้หน้าสีได้ลดราคาไหมบักแง่อยู่บ่พี่ ไม่ง่าย ของโต้บอกว่า โบพี่ไม่เดียวเลย นี่ไงนี่มันมีนอยโต้อยู่ด้วยล่ะ โอ้ไม่3 แผ่น 3 แผ่นง่ายเตอร์ไปด้วยล่ะชุดโทษนะครับชุดนี้เท่าไหร่ครับ มาร์ค 125,000 มองไปบอกว่าโอ้พี่มองไว้แล้ว มันง่าย ง่าย อลังการเลย พอละได้นั่ง ขอแค่ได้นั่งก็พอแล้วหรอโอเคครับแล้วพวกชุดเล็กกว่านั้นนะครับเป็นตัวใช่ไหมครับทั้งเซ็ต 30,000 ขอบคุณครับ หลายๆมาเบิ้ง ถ้าเป็นชุดตัวนี้นะครับ 5,500 15,500 ขอบคุณครับ120,000มันบอกตัวง่ายนะ เอาไปไว้อยุเสยจบอ่ะ จักเสียบอย มันต้องอยุสาราวัด มันต้องเป็นเงิน มันต้องเป็นที่โล่งๆอ่ะนะ ไม่นั่งกินข้าวกับโบเซ่ไป
ซื้อให้กินแน่เหรอวะกินยาก เป็นการเบาอย่างไปฟังแม่บ่มายังมาเนาะ ผมว่ายังมาอีกเลย เดี๋ยวสิมา โลลิ้นมันคือ วันนี้มาเลาะบะหมองซื้อมือไม้ยังมาซื้อเอาทางริมโค้งอ่ะโอ้โหคืมมาแล้วป่ะโห มาแล้วพี่เอ้ย น่าจะมือทันอยู่ดอกอุ้ยมือตัวอยู่วะ ฝนยิบแล้วเริ่มโตเมื่อบานฝนที่ตกละดอกฟ้าเมื่อก้อนฝน คนไล่แล้วคนไล่แล้ว ว่าสิเป็นย่างเบิ้งถนนคนเดินจะน้อยนั้นคือสิบกว่าได้แล้วล่ะฝนมาสิห้ำครับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เย็นแล้ว เนี่ยให้ที่ เดี๋ยว ไทย พี่เดี๋ยวที่ขอขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางเบิ้งเขาจะเอาไอ้ข้าวพัดพัดไทยสามพี่น้องเด้อเพื่อได้ซื้อไปให้แม่น้องการนะแต่ถ้าคิวหลายกันกูซื้อ นี่ชิวเลย ยันขึ้นหลายนะคือเขาพาดูเบิ้งแถวๆพัดไทยอะแหละ ไม่เลยพี่ ที่นี่แหละทางผ่านนี่แหละเดี๋ยวพาไปตามหลังไอ้เด้อ ตรงไปนี่บอก ไปทางนี้แหละ